สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำดอกดาวเรืองในรูปแบบใหม่ แบบที่ 2 โดยใช้ริบบิ้นฐาน 4 วันนี้เราจะใช้ริบบิ้น2 สี เพื่อให้มองเห็นลายได้ชัดเจน มีวิธีการใส่เหรียญได้ 2 แบบ คือใส่เหรียญในขณะที่เริ่มทำริบบิ้นฐาน 4 หรือใส่เหรียญทีหลังในกรณีที่เราทำเป็นตัวเปล่า แล้วตัดริบบิ้นสีเขียวให้เป็นรูปใบไม้ วิธีทำก็จะคล้ายกับดอกดาวเรืองแบบที่ 1 ก่อนที่จะเข้าไปรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป อุปกรณ์มีดังนี้ ริบบิ้นตาระฆังเบอร์ 2 สีเขียว 4 เส้น ยาว 20 เซนติเมตร สีเหลือง 4 เส้น ยาว 38 เซนติเมตร สีส้ม 4 เส้น ยาว 30 เซนติเมตร เหรียญ แหนบ กรรไกร และเทปใส เรามาเริ่มทำริบบิ้นฐาน 4 โดยการนำริบบิ้นสีเขียวมาพับครึ่ง จับริบบิ้นเส้นที่ 1 เส้นที่ 2 คล้องเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 คล้องเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 สอดเข้าไปในเส้นที่ 1 แล้วคล้องเส้นที่ 3 แล้วดึงให้กระชับ ถ้าใครจะใส่เหรียญก็ใส่เหรียญได้เลย หรือถ้าใครจะทำเป็นตัวเปล่าก็ยังไม่ต้องใส่เหรียญ จับริบบิ้นเส้นที่ 1 พับลงมา เส้นที่ 2 ทับเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 ทับเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ทับเส้นที่ 3 แล้วสอดล็อกริบบิ้น พลิกกลับด้าน สอดเก็บริบบิ้นด้านขวา โดยสอดลงมาทั้ง 4 เส้น พลิกกลับด้าน นำริบบิ้นมาซ้อนกันโดยให้สีเหลืองอยู่ด้านบน สีส้มอยู่ด้านล่าง สอดเข้าไป 3 เซนติเมตร แล้วพับไว้ จับริบบิ้นมาเรียงกันทั้ง 8 เส้น แล้วหมุนให้ได้ 1 รอบ จับริบบิ้นสีส้มพับไปด้านหลัง แล้วสอดจากด้านบนลงด้านล่าง ดึงให้กระชับ จับริบบิ้นสีเหลืองพับไปด้านหลัง สอดจากด้านบนลงด้านล่าง สอดลงในช่องเดียวกัน แล้วดึงให้กระชับ ทำเหมือนกันทั้ง 8 เส้น ตัดริบบิ้นส่วนเกินออก จับริบบิ้นสีส้มพับไปด้านหลัง แล้วสอดใต้เส้นสีเหลือง ดึงกลีบดอกให้หลวม ทำเหมือนกันทั้ง 4 เส้น จับริบบิ้นสีเหลือง พับมาด้านหน้าไปทางซ้าย 2 ครั้ง แล้วสอดใต้เส้นสีส้ม ดึงกลีบดอกให้หลวม
ทำเหมือนกันทั้ง4เส้นดึงริบบิ้นสีส้มให้เท่ากันกับริบบิ้นสีเหลืองจับริบบิ้นสีส้มพับมาด้านหน้าไปทางซ้าย2 ครั้งแล้วสอดใต้เส้นสีเหลืองดึงกลีบดอกให้หลวมทำเหมือนกันทั้ง4เส้นแล้วจับริบบิ้นสีเหลืองพับไปด้านหลังสอดใต้เส้นสีส้มโดยเราจะสอดจากด้านบนลงด้านล่างแล้วดึงกลีบดอกให้หลวมทำเหมือนกันทั้ง4เส้นแล้วจัดกลีบดอกให้เป็นรูปวงกลมตัดริบบิ้นสีส้มออกไปแล้วจับริบบิ้นสีเหลืองพับมาด้านหน้าไปทางซ้าย2 ครั้งสอดใต้เส้นสีเหลืองทำเหมือนกันทั้ง4เส้นแล้วจัดกลีบดอกให้เป็นรูปวงกลมพลิกกลับด้านจับริบบิ้นสีเหลืองสอดลงมาทั้ง4เส้นตัดริบบิ้นส่วนเกินออกโดยให้เหลือริบบิ้นสีเขียวเส้นยาวเราจะเหลือไว้4เส้นริบบิ้นสีเขียวที่เหลือ4เส้นเราสามารถทำเป็นตัวเปล่าได้วิธีการใส่เหรียญทีหลังเราก็จะนำเหรียญมาวางแล้วพับริบบิ้นเส้นที่1ลงมาเส้นที่2ทับเส้นที่1เส้นที่3ทับเส้นที่2เส้นที่4ทับเส้นที่3แล้วเราก็จะสอดล็อกริบบิ้นนำเทปใสมาติดตัดริบบิ้นส่วนเกินออกหรือจะตัดให้เป็นรูปใบไม้ก็ได้นี่ก็คือดอกดาวเรืองแบบที่2ถ้าใครชอบทำพวงมาลัยจะต้องไม่พลาดกดติดตามกดกระดิ่ง
เพื่อจะได้มีการแจ้งเตือนในคลิปหน้าเราจะนำดอกดาวเรืองแบบที่1และแบบที่2เราจะนำมาร้อยเป็นพวงมาลัยเพื่อนๆเตรียมริบบิ้นสีเหลืองทองและสีเหลืองอ่อนไว้ด้วยนะคะในคลิปหน้าเราจะมาร้อยพวงมาลัยดอกดาวเรืองขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ